ไม่เดินกลับทีมงานไปแล้วตามทีมงานได้สมุนไพรเว้นท่าที่สองประดงเครือท่าที่สองประดงนะครับได้นี่ที่ไปฝากนะครับก็เอาไปฝากเจ้าของแน่ฝากปืนแน่นะครับที่สองประดงเข้าป่าก็มีหลายอย่างนะไม่ใช่หมอยานะแต่ว่าชอบดูนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ